สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องมือที่จะสามารถจัดการเวลาของคุณได้มากขึ้นในคลิปวิดีโอนี้ผมมี3เทคนิคที่ผมใช้เป็นประจำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับสวัสดีครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกผมชื่อวินนะครับตอนนี้เป็นพอดแคสเตอร์อยู่กับช่อง The Library ครับอยู่ในรายการ The Article ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดู3เทคนิคในการบริหารเวลาที่ผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วก่อนหน้านี้ครับผมได้มีการทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของโหมดต่างๆของ productivity แล้วก็สมการของมันซึ่งจะพูดถึงเรื่องของ pilot plane แล้วก็ engineer ถ้าเกิดใครยังไม่ดูนะครับสามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้เพราะว่าข้อนี้ครับมันจะสอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องของ engineer หรือว่าวิศวกรในการที่เราครับจะสามารถทำให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพได้มากขึ้นซึ่ง3เทคนิคนี้แหละครับที่จะสามารถมาช่วยเราได้งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยอย่างที่1ครับมันคือเรื่องของ to do list ครับ to do list มันเป็นสิ่งที่ตรงตัวเลยคือเราในแต่ละวันครับจะต้อง list ออกมาว่าวันหนึ่งเราจะต้องทำอะไรบ้างเหตุผลที่เราต้องทำ to do list เป็นเพราะว่าเราจะได้ไม่ลืมนั่นเองว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในวันนี้โดยส่วนตัวของผมจะทำเป็น weekly to do list แล้วก็ daily to do list ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องทำภายใน1อาทิตย์กับภายในแต่ละวันโดยทุกๆต้นอาทิตย์ครับผมจะวางแผนเลยว่าใน1อาทิตย์นี้ผมจะต้องทำอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ลิสต์ออกมาแล้วในแต่ละวันครับพอวันจันทร์อังคารผมก็จะมาลิสต์อีกทีนึงว่าในวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างจากในรายการของ1อาทิตย์ด้วยการทำแบบนี้ผมก็จะมีโอกาสลืมทำสิ่งต่างๆน้อยลงเยอะมากเลยครับเพราะว่าผมมีสิ่งที่ต้องทำเป็นหลายอาทิตย์ละผมก็จะเห็นแล้วว่าสิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่นี้จริงๆแล้วผมก็ต้องมาแบ่งซอยเป็นรายวันว่าผมจะทำอะไรในวันไหนบ้างการทำแบบนี้ครับผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะรู้เลยว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆคืออะไรและจะสามารถบริหารจัดการเวลาของคุณให้กับสิ่งที่สำคัญที่สุดได้ง่ายขึ้นต่อมาครับเทคนิคที่2มันคือเรื่องของ Daily Highlight ครับ Daily Highlight คือคอนเซปต์ที่คุณครับจะทำเพื่อระบุว่างานไหนคืองานที่สำคัญที่สุดในวันนั้นยกตัวอย่างเช่นครับสมมติว่าวันนี้คุณมีสิ่งที่ต้องทำทั้งหมดเลย6อย่างคุณจะต้องระบุให้ได้ว่างานชิ้นไหนคืองานที่สำคัญที่สุดและงานชิ้นนั้นครับถ้าเกิดคุณทำเสร็จแล้วมันจะทำให้คุณขยับเข้าใกล้เป้าหมายของคุณได้มากขึ้นและในทุกๆวันของส่วนตัวผมเองผมก็จะระบุออกมาเลยว่างานชิ้นไหนครับคืองานที่สำคัญที่สุดแล้วใน to do list ของผมครับผมก็จะไปไฮไลท์มันครับให้เป็นสีเหลืองทำให้ผมเห็นชัดเจนเลยว่าเนี่ยอันนี้คืองานที่สำคัญที่สุดนะและในวันนั้นครับสมมติว่าผมทำอีก5อย่างไม่เสร็จแต่ผมทำ daily highlight เสร็จผมทำสิ่งที่สำคัญที่สุดเสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นครับถือว่าเป็นวันที่ดีละถือว่าผมทำได้ตามเป้าหมายของผมแต่ถ้าเกิดผมทำอย่างอื่นเสร็จยกเว้น daily highlight เนี่ยอันนี้แสดงว่ามีอะไรผิดพลาดแล้วแสดงว่าผมพยายามแบบผัดวันประกันพรุ่งจากงานที่ยากเพราะโดยส่วนใหญ่ครับงานที่สำคัญที่สุดก็มักจะเป็นงานที่ยากและเราก็มักจะอยากจะเลี่ยงด้วยการหันไปทำงานที่ง่ายก่อนในตอนเช้าใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยจบด้วยการทำงานที่ยากแต่สุดท้ายครับจะเกิดอะไรขึ้นฮะคือเราก็มักจะรู้สึกขี้เกียจตอนบ่ายๆแล้วและในท้ายที่สุดเราก็จะผลักมันออกไปวันถัดไปกลายเป็นวัฏจักรที่เราจะเกิดการดินพอกหางหมูแล้วก็ผลักงานออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ระบุออกมาให้ได้ครับว่างานชิ้นไหนของคุณคือ Daily Highlight และทำงานนั้นให้เสร็จเป็นสิ่งแรกของวันครับแล้วก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายครับเทคนิคที่3ซึ่งก็คือ Time Blocking ครับก่อนหน้านี้เราได้ทำเป็น to do list แล้วว่าใน1วันเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วเราจะได้ไม่ลืมมันอย่างที่2ก็คือ daily highlight เพื่อที่เราจะได้ระบุว่างานชิ้นไหนครับคืองานที่สำคัญที่สุดเสร็จแล้วครับมาถึงสเตจนี้ก็คือการนำสิ่งที่อยู่ใน to do list ต่างๆไปใส่ไว้ในปฏิทินครับการใส่ปฏิทินในที่นี้ก็เปรียบเสมือนกับตารางเรียนในสมัยที่เราอยู่มัธยมเลยครับก็คือจะเป็นตารางที่โชว์เลยว่าช่วง 8 โมงถึง 9 โมงเราจะเรียนอะไรช่วง 9 โมงถึง 10 โมงเราจะเรียนอะไรเราเพียงแค่ต้องทำหลักการนี้ครับทำเป็นตารางเนี่ยกับชีวิตของเราเองโดยใส่ไว้ในปฏิทินของเราไม่ว่าจะเป็น Google Calendar หรือว่าแอปโปรแกรม Google อื่นๆครับเพื่อที่คุณจะได้ระบุเลยว่า To Do List อย่างแรกอย่างสมมติเป็น Daily Highlight คุณจะทำในช่วงเวลาไหนของวันนั้นการบล็อกเวลาในที่นี้ครับมันจะเป็นการเพิ่มวินัยในตัวคุณทำให้คุณเนี่ยลงมือทำสิ่งที่สำคัญในช่วงเวลาที่คุณกำหนดไว้จริงๆไม่แบบดีดาแล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปจนไปทำในช่วงบ่ายและอีกข้อดีนึงที่ผมเห็นคนไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมักจะใช้บ่อยๆก็คือการที่ผมย้อนกลับไปดูช่วงเวลาในอดีตครับเพราะผมวางแผนตารางต่างๆแล้วเนี่ยผมสามารถมองย้อนกลับไปในอดีตได้ด้วยว่าเมื่อ1 เดือนที่แล้วผมทำอะไรอยู่บ้างหรือว่าเมื่อ3 เดือนที่แล้วตอนวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่
15 กรกฎาคมวันอาจจะผิดนะแต่ว่านั่นแหละผมทำอะไรอยู่บ้างตอนผมตื่นนอนตอนกี่โมงผมทำงานกี่โมงถึงกี่โมงวันที่3 มกราคมครับผมทำอะไรอยู่บ้างตอนเที่ยงตอนบ่ายผมทำอะไรผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับไดอารี่นิดนึงนะซึ่งมองว่าเป็นประสบการณ์ที่เจ๋งดีที่สามารถมองย้อนไปในปฏิทินตัวเองแล้วดูสามารถรู้ได้เลยว่าผมณช่วงเวลานั้นกำลังทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอยู่ก่อนหน้านี้ผมใช้เวลาในการทำงานกี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วปัจจุบันนี้ผ่านมา3 เดือนผมใช้เวลาในการทำงาน A เพียงแค่กี่ชั่วโมงมันสะท้อนถึงหลายอย่างเลยนะครับในการที่ผมมองย้อนกลับไปในปฏิทินตัวเองซึ่งผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะ encourage หรือว่าแนะนำให้ทุกคนลองนำไปปรับใช้กันครับโดยสรุปครับผมจะประกอบไปด้วย3 วิธีที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้อย่างแรกครับก็คือ to do list พอคุณสามารถระบุสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันได้แล้วก็ต่อมาตามด้วยการระบุสิ่งที่สำคัญด้วยการไฮไลท์เลยครับให้มันเป็นสีเหลืองให้มันเด่นชัดเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้และอย่างสุดท้ายครับอย่างที่3ก็คือ time blocking คือการเอางานที่คุณได้ลิสต์ออกมาแล้วเป็น to do list ใส่ไปในตารางเวลาของคุณและ make sure ว่าคุณเดินตามตารางที่คุณได้วางเอาไว้เพียงแค่เท่านี้ผมเชื่อเลยว่าคุณจะสามารถบริหารจัดการเวลาของตัวเองได้มากขึ้นอย่างแน่นอนครับและสำหรับใครที่อยากจะยกระดับความ productive ในตัวเองให้สูงขึ้นผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ the 3 powers of productivity หรือว่า3 สิ่งที่จะสามารถยกระดับความสามารถในการทำงานของคุณให้สูงขึ้นซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถดูต่อได้ที่คลิปตรงนี้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ